우리 같이 합독하신 말씀으로 마음으로 믿고 입으로 시인하리라는 말씀의 제목으로 말씀을 증거하도록 하겠습니다. จากจากโฆษณาที่เราได้อ่านฟังในครั้งวันนี้เราจะแบ่งปันคำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือการเชื่อด้วยใจและยอมรับด้วยปาก 우리 다 같이 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ก่อนอื่นเลยขอให้เราทุกคนนะคะที่จะยืนยันความเชื่อของพวกเราในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่16ร่วมกันก่อนนะคะ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들, 현장에 우리 계시는 분들 다 같이 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้ทุกท่านนะคะที่นมัสการที่นี่แล้วก็ออนไลน์ที่ฟังนะคะหันไปหาผู้ข้างๆของพวกท่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะอวยพรพวกเขาด้วยกันนะคะ 당신은 하나님의 계획 안에 있는 분입니다. ท่านคือผู้ที่อยู่ในแผนการของพระเจ้าท่านคือผู้ที่อยู่ในแผนการของพระเจ้าอาเมน 저와 여러분들은 하나님의 계획 안에 있는 사람들입니다. พวกเราทุกคนนะคะล้วนเป็นคนที่อยู่ในแผนการของพระเจ้า 하나님의 계획은 뭐냐? แล้วแผนการของพระเจ้านั่นคืออะไร 우리를 먼저 구원하셔서 ก็คือการที่พระเจ้าทรงช่วยเราให้ได้รับความรอดก่อน 우리를 통하여 또 다른 영혼을 구원하시고자 하는 것이 하나님의 영원한 계획입니다. แล้วก็แผนการที่ทางของพระเจ้าคือให้เราได้รับความรอดและผ่านทางเราพระองค์ต้องการที่จะให้ความรอดกับผู้อื่นด้วย 그게 저와 여러분들이 이 땅에 존재하는 이유입니다. และนี่แหละก็คือเหตุผลที่พวกเราทุกคนต้องมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ 그래서 우리를 통해서 또 다른 영혼이 살아나는 증거가 있는 삶을 살기를 하나님은 원하시는 겁니다. และสิ่งที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเราก็คือปรารถนาให้เราใช้ชีวิตโดยผ่านทางเรานี่แหละจะทำให้คนอื่นได้รับความรอด 그 존재 이유의 시작이 오늘 이 예배인 줄 믿으시기 เรา 바랍니다. เชื่อนะคะว่าจุดเริ่มต้นของการมีตัวตนอยู่ของเรานั้นเริ่มต้นจากวันนี้คือการนมัสการนี้ 그래서 먼저 여러분들이 가장 생각할 것이 뭐냐면 가장 중요한 것이 뭐냐 이겁니다. ฉะนั้นในบทนำเลยสิ่งที่เราจะได้ต้องคิดก็คือเรื่องนี้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 가장 중요한 거에는요 ยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ 반드시 뭐가 있냐면 จะมีอะไรตามมาแน่นอน 가짜가 있어요. จะมีของปลอมแน่นอน 중요한 것일수록에 ยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเท่าไหร่ 가짜가 있습니다. ยิ่งมีของปลอมเท่านั้น 그 가짜는요ของปลอมนั้น 그 이름, 그 모습 그대로 진짜의 그 이름, 진짜의 그 모습 그대로 나오는 것이 중요한 것일수록에 나오는 가짜입니다. อันนี้ก็คือของปลอมนะคะที่มันก็จะสิ่งที่สำคัญก็อะไรบ้างก็ชื่อเสื้อผ้าหรือสิ่งที่เป็นคือตามนั้นเลยเอาให้เหมือนกันเป๊ะๆเลย 어느 정도냐 구별할 수가 없을 정도로 ถึงขั้นที่เราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้จริงอันนี้ปลอม 제가 실제 봤는데요 อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์เคยเห็นจริง 롤렉스 진짜 시계와 롤렉스 가짜 시계를요 อาจารย์เห็นนะคะโรเล็กนาฬิกาโรเล็กที่เป็นของปลอมกับของจริง 그 진짜 롤렉스를 만드는 사람도 잘 구별하기가 힘들대요. จริงๆคนที่เขาเป็นคนที่สร้างโรเล็กของจริงขึ้นมาแทนที่เขาจะแยกของปลอมกับของได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมาก 근데 그럴 수밖에 없는 게 สิ่งที่มันต้องเป็นแบบนั้น 그 가짜를 만든 사람이 또 롤렉스를 만드는 เพราะ 전문가예요. อะไรเพราะว่าคนที่เขาเป็นผู้ที่สร้างของปลอมขึ้นมาเนี่ยเขาก็คือคนที่เชี่ยวชาญในการสร้างเหมือนกัน 그래서 진짜 중요한 거는요. และยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ 진짜 소중한 거는 반드시 또 가짜가 있어요. ยิ่งสำคัญยิ่งมีค่าต้องมีของปลอมตามมาแน่นอน 그 끝이 어디냐? แล้วจุดจบของเรื่องนี้อยู่ที่ไหน 그 끝이요. 적그리스도입니다. จุดจบของเรื่องนี้ก็คือปฏิปักษ์กับคริสต์ 우리가 우리의 마지막의 소망이 뭐죠? ความหวังสุดท้ายของพวกเราคืออะไร 그리스도께서 우리를 위해서 재림하시는 겁니다. ก็คือการที่พระเยซูคริสต์เนี่ยเสด็จกลับมาครั้งที่สองเพื่อพวกเรา 근데 그 그리스도가 재림하시기 전에 먼저 오는 게 누구냐? ฉะนั้นสิ่งที่จะมาก่อนที่พระเยซูเสด็จมาครั้งที่สองนี่คือใคร 적그리스도입니다. ก็คือปฏิปักษ์กับคริสต์หรือแอนติไครสต์ 그래서요. 저와 여러분들이 ฉะนั้นพวกเรา 점점 앞으로 살아가면 살아갈수록에 ยิ่งเรามีชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆ 진짜와 가짜를 구별할 수가 있어야 돼요. เราจะเป็นที่ต้องสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือของจริงอะไรคือของปลอม 지금도 그 가짜는 역사를 하고 있는데요. เพราะอะไรเพราะในปัจจุบันเนี่ยของปลอมมันก็ยังทำการงานของมันอยู่ 역사가 증명하는 것이 있습니다. แต่นั้นมันมีสิ่งที่สำคัญ 여러분들 우리한테 가장 중요한 것이요. แต่ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดของพวกเรา 구원과 영생과 재림입니다. ชีวิตนิรันดร์แล้วก็การเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 성경에서 구원을 빼고 영생을 빼고 재림을 뺀다고 치면 ถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าถ้าทีเนี่ยไม่มีเรื่องราวของความรอดชีวิตนิรันดร์หรือการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 성경은 아무런 가치가 ถ้า 없어지죠. เป็นแบบนี้ก็มีจะไม่มีความหมายมีค่าอะไรเลย 근데 성경은 แต่ว่าข้อผิด 그리스도를 증거하는 거라 그랬습니다. เป็นหนังสือที่พิสูจน์หรือว่าเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ 그래서 그리스도를 통해서 구원받고요. และผ่านทางพระเยซูคริสต์เนี่ยแหละทำให้เราได้รับความรอด 그 구원받은 증거가 และหลักฐานพยานที่บอกว่าเราได้รับความรอด 그리스도 안에 영생이 있는 거고요. ก็คือการที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์และในพระเยซูคริสต์นั้นมีชีวิตนิรันดร์
그 그리스도가 이제 마지막으로 แล้วพระเยซูคริสต์ผู้นี้แหละ 이 세상의 심판을 위해서 재림주로 오시는 พระองค์ 겁니다. จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองในวาระสุดท้ายเพื่อที่จะพิพากษาโลกใบนี้ 근데 이 구원이 너무 중요하다 เพราะ 보니까는요. ว่าความรอดเนี่ยมันสำคัญมาก 이 구원을 혼동시키는 자들이 있어요. ๆมันก็เลยมีผู้คนที่มาทำให้ความรอดเนี่ยเกิดความสับสน 사실은 이 태국에도 보이지 않게 있는데요. ซึ่งจริงๆในประเทศไทยเองก็มีเหมือนกันนะ 우리 한국에는 굉장히 많습니다. ซึ่งที่เกาหลีเนี่ยมีเยอะมาก 소위 말해서 구원파라는 사람 이 그룹이 있어요. เรียกว่าฝูงนะคะหรือว่าคนที่เป็นองค์กรที่เป็นองค์กรแห่งความรอด 대부분의 우리의 신앙의 문제는 어디서 오느냐? ฉะนั้นปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยที่มีปัญหาในเรื่องของความเชื่อมาจากไหน 그 이단의 문제 때문에 옵니다. ก็คือมาจากเรื่องราวของเทียมเพชรนั่นแหละ 근데 우리나라에는요. แล้วอย่างประเทศเกาหลี 자기가 구원자라고 하는 사람들이 มันมีคนที่ตั้งตนตัวเองว่าเป็นผู้ช่วยให้รอด 한 50명 정도 있다 그래요. มีคนที่เป็นแบบนี้ประมาณ50คนได้ 그러니까 다시 말하면 자기네들이 หรือพูดใหม่อีกทีนึงพวกเขาเหล่านี้ 예수요 그리스도라는 거예요. ก็คือกำลังตั้งตนบอกว่าตัวเองเนี่ยคือพระเยซูคริสต์นะตัวเองคือพระเจ้า 그럼 또 이 특징이 뭐냐? แล้วลักษณะของพวกเขาเป็นยังไง 그리스도가 있으면 또 그 그리스도를 보낸 자가 있잖아요. ก็คือพอมันมีพระเยซูคริสต์เนี่ยปรากฏตัวขึ้นนั่นแสดงว่าต้องมีคนที่ส่งพระคริสต์มาถูกไหม 그리스도가 50명이라고 하면 또 그 옆에 내가 보냈다 하고 하는 사람이 있어요. แต่ว่ามันก็มีคนที่บอกไปว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระคริสต์เนี่ย50กว่าคนงั้นแปลว่าใน50คนเนี่ยมันก็มีคนที่อยู่ข้างๆเขาที่บอกเขาเนี่ยคือคนที่ส่งคนนี้มา 그러니까 우리나라엔 그리스도도 있고 하나님도 있어요. นั่นก็เลยกลายเป็นว่ามีทั้งคนที่เป็นทั้งพระคริสต์แล้วก็เป็นทั้งพระเจ้า 그 얘기가 뭐냐? คำพูดนี้มันหมายความว่าอย่างไร 구원이 너무 소중하니까 หมายความว่าความรอดจริงๆสำคัญมากๆเลย 그 사단이요 이미 구원이라는 그 단어를 쓰지 못하도록 แล้วซาตานเนี่ยมันก็ได้ทำงานของมันล่วงหน้าแล้วเพื่อให้เราเนี่ยไม่สามารถเอาคำว่าความรอดเนี่ยมาใช้ได้ 이 현장에다가 사단의 일을 해놓은 겁니다. มันก็เลยทำการงานแบบนี้เนี่ยในทุกงานนี่คือการงานของซาตานที่ซาตานท 그래서 우리 한국에서는요 ำแต่ถ้าอย่างที่เกาหลี 구원이 너무 소중하기 때문에 구원을 자주 얘기하면 เพราะว่าความรอดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าเนี่ยพูดเรื่องความรอดอยู่บ่อย 구원파가 아니냐 그럽니다. ๆเขาก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าคุณมาจากกลุ่มเนี่ยกลุ่มของความรอดนี้หรือเปล่า 또 영생은요 ถามว่าต่อมาในเรื่องของชีวิตนิรันดร์ 또 영생파라는 것이 있어요. มันก็มีกลุ่มที่เรียกว่าชีวิตนิรันดร์หรือองค์กรแห่งชีวิตนิรันดร์ 인간은 누구나 영원합니다. สำหรับมนุษย์นะคะไม่ว่าใครก็คือผู้ที่มีตัวตนอยู่ในนิรันดร์ 인간은 죽었다가 누구나 부활합니다. สำหรับมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อตายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาจากตาย 그러나 그 부활 후에 แต่หลังจากความตายนั้น 영원한 장소가 천국이냐 지옥이냐 หลังจากการ 이것일 เป็นความ 뿐입니다. ตายก็คือสถานที่ที่เป็นนิรันดร์แล้วจะเป็นสวรรค์นิรันดร์หรือนรกนิรันดร์นี่แหละคือจุดจบ 그게 영생이거든요. เราเรียกตรงนี้ว่าเป็นชีวิตนิรันดร์ 근데 그게 너무 중요하다 보니까 เพราะว่าอันเนี้ยสำคัญอีก 이 영생을 또 잘못 왜곡 변질시키는 มัน 거예요. ก็เลยมีกลุ่มคนที่เอาคำว่าชีวิตนิรันดร์เนี่ยมาบิดเบือนหรือว่ามาทำให้มันผิดเพี้ยนไป 이제 우리는 영생 얻을 거니까 เพราะอะไรเพราะเราได้รับชีวิตนิรันดร์อยู่แล้ว 더 이상 이 땅에서는 우리가 미련이 เรา 없다. ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องอยู่ในโลกนี้นะ 그러고선 그런 사람들끼리 모여가지고요. เราก็เลยมารวมตัวกันในกลุ่มคนที่เห็นด้วยแล้วก็มารวมตัวกัน 자기네들끼리만 살아요. แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แค่กันเองของพวกเขา 그 영생을 왜곡시키는 เขา 거지요. กำลังบิดเบือนในเรื่องของชีวิตนิรันดร์ 그런가 하면 재림이 또 중요하다 보니까 재림파가 있어요. แล้วต่อมาในเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่สองพระเยซูคริสต์ก็สำคัญมันก็เลยมีกลุ่มคนนี้อีกก็คือกลุ่มของการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 예수님이 재림을 언제 하시느냐? พระเยซูคริสต์เนี่ยจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเมื่อไหร่ 누구도 알 수 없어요. จริงๆมันเป็นวาระหรือเป็นเวลาที่ไม่มีใครสามารถรู้ 하나님만 아신다 그랬어요. เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกแล้วว่ามีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ 도적같이 오신다 พ 그랬어요. ระองค์จะมาอย่างขโมย 그런데 แต่ว่า 이 날짜를 지정해가지고 กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยก็เอาเนี่ยตั้งกำหนดวันมา 오신다 그랬다가 안 오니까 พระองค์เนี่ยจะมาแล้วแต่พระองค์ไม่มา 세상의 사람들은요 มันก็เลยทำให้คนในโลก 또 재림을 또 오해하는 겁니다. เข้าใจผิดในเรื่องของการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์อีก 너무 중요하니까 เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญมาก 이 중요한 것을 사단이요 ๆซาตานก็เลยเอาสิ่งที่สำคัญนี่แหละ 이 세상에 이미 잘못 오해시키고 왜곡시키도록 กำลังทำให้ผู้คนในโลกเนี่ยเข้าใจผิดในเรื่องเหล่านี้กำลังบิดเบือนความจริงในเรื่องเหล่านี้ไป 만들어 놓은 거예요. นี่แหละคือสิ่งที่ซาตานกำลังสร้างจะทำ 그러면 저와 여러분들은 แล้วพวกเราอะพวกเราทุกคน 어떻게 진짜와 가짜를 구별할 수 있느냐? พวกเราเนี่ยจะสามารถแยกแยะของจริงและของปลอมได้ยังไง 여러분들이 진짜를 확실하게 알면 됩니다. บอกเพียงแค่เรารู้จักของจริงอย่างชัดเจนก็พอแล้ว 진짜를 확실하게 하는 게 뭐냐? แล้วอะไรล่ะคือการที่เรารู้จักของจริงอย่างชัดเจน 저와 여러분들이요 ก็คือการที่พวกเรา 그리스도를 통해서 하나님의 자녀가 된 겁니다. ได้เป็นลูกของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ 그래서 설명을 드리면은요, ดังนั้นถ้าให้อธิบายนะคะ 이 X를 잘 아시면 돼요. ขอให้พวกเราเนี่ย
이게 헬라어로 하면 그리스도입니다. อันนี้เป็นภาษากรีกนะคะก็คือความหมายคือคริสต์นั่นเอง 크리스토스죠. เป็นคริสโตสนะคะ 요 X가 바로 영어로 이 X예요. ซึ่ง x ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันในภาษาอังกฤษก็คือตัวอักษร 영어 알파벳 26자 중에 가장 크기와 높이가 길이가 같은 게 X입니다. ก็คือในตัวอักษรนะคะของภาษาอังกฤษมันจะเป็น6ตัวนี้คือตัวที่มีความสมมาตรกันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นด้านสูงด้านลึกหรือว่าด้านกว้างเท่ากันหมดทุกเส้น 우리가 어떻게 하나님의 사랑을 아느냐? นั้นเราเนี่ยจะสามารถรู้จักความรักของพระเจ้าได้อย่างไร 그리스도를 통해서 하나님의 사랑을 아는 거예요. ก็คือเรารู้จักความรักของพระเจ้าได้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ 하나님은 우리 인간을 어떻게 사랑하셨냐? แล้วพระเจ้ารักมนุษย์เราได้อย่างไร 그리스도를 통해서 우리를 사랑하신 ที่ 거예요. พระเจ้ารักมนุษย์เราก็เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ 당연히 하나님이 그리스도를 통해서 우리를 먼저 사랑하셨고 우리는 그 사랑을 받고 그리스도를 통해서 하나님을 사랑한 겁니다. แน่นอนว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยได้รับความรักจากพระเจ้าเพราะพระเจ้ารักเราก่อนเราถึงรับความรักนั้นมาเราถึงสามารถรักพระเจ้ากลับไปได้ 그래서 우리가 잘 아는 십계명은요. แล้วเราก็สามารถรักผู้คนคนอื่นได้แล้วต่อมาบัญญัติ10ประการที่เรารู้จักกันดี 1계명부터 4계명까지는 하나님에 관한 겁니다. บัญญัติข้อที่1ถึงข้อที่4เป็นบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า 5계명부터 10계명까지는요. เราตั้งแต่บัญญัติที่5จนถึงบัญญัติที่10 인간에 관한 거예요. อันนี้เป็นบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ด้วยกัน 그리고 이걸 신약에 와가지고 새 계명, แล้วพอผ่านด้านศาสนศาสตร์มาเนี่ย 새로운 계명이라 그래서 두 계명으로 나눴는데요. แบ่งบัญญัติ10ประการเนี่ยให้เหลือแค่2บัญญัติที่เป็นบัญญัติใหญ่ 이것이 뭐냐면 ๆหรือเราเรียกว่าเป็นบัญญัติใหม่นะคะ 하나님을 사랑하고 อันแรกเลยก็บอกว่าคือรักพระเจ้า 이웃을 내 몸과 같이 사랑하려는 แล้ว 겁니다. อย่างที่สองเนี่ยก็คือการให้รักเพื่อนบ้านที่เรารักตัวเราเอง 근데 우리가요, 늘 죄인 우리가 하나님을 사랑할 수 있나요? แต่พวกเราเนี่ยที่เป็นคนบาปอยู่เสมออยู่ตลอดเลยเราสามารถรักพระเจ้าได้ไหม 죄인 우리는 하나님 앞에 나갈 수가 없어요. จริงๆเราที่เป็นคนบาปไม่มีทางที่จะไปยืนเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้ 그래서 하나님이 그리스도를 보내주사 เพราะแบบนี้พระเจ้าถึงต้องส่งพระเยซูคริสต์มาให้ 그리스도 안에서 우리를 먼저 사랑하셨고 และพระเจ้าเนี่ยได้รักเราก่อนในพระเยซูคริสต์ 다시금 우리로 하여금 그리스도를 통해서 และพระองค์เนี่ยก็ให้อีกครั้งหนึ่งก็คือผ่านทางพระเยซูคริสต์ 하나님을 사랑할 수 있도록 ทำให้เราเนี่ยสามารถรักพระเจ้าได้ 그리스도를 보내주셨는데 그 그리스도가 พระองค์ทรงประทานพระเยซูคริสต์ให้กับเรา 우리는 복음이라고 하잖아요. และพระเยซูคริสต์พูดนี้แหละเราเรียกว่าเป็นข่าวประเสริฐ 또 이웃을 사랑하라고 했는데 แล้วพระองค์ก็บอกอีกบอกว่าให้เรารักเพื่อนบ้าน 우리가 이웃을 내 몸과 같이 사랑하는 것 중에 가장 사랑하는 것이 뭐냐? และการรักเพื่อนบ้านที่รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองที่สุดนั่นคืออะไร 내 안에 들어온 이 복음, 나와 함께하는 복음을 전하는 전도입니다. ก็คือการประกาศที่ถ่ายทอดข่าวประเสริฐที่อยู่ร่วมกับเราข่าวประเสริฐที่เข้ามาอยู่ในเรานั่นเอง 당연히 복음은 และแน่นอนว่าข่าวประเสริฐ 이 그리스도가 복음이고 ก็คือพระคริสต์คือข่าวประเสริฐ 전도는 이 그리스도를 나타내는 게 전도예요. และการประกาศคืออะไรก็คือการสำแดงพระเยซูคริสต์ออกไป 그래서 이 그리스도를 통해서 복음을 통해서 ผ่านทางพระคริสต์ 전도를 통해서 우리는 ผ่านทางการประกาศ 하나님의 자녀가 됐어요. ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้เป็นลูกของพระเจ้า 그래서 하나님을 나의 하나님으로 ฉะนั้นเราก็เลยเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระบิดาพระเจ้าพระบิดาของเราหรือของฉัน 나의 하나님이란 증거가 뭐죠? 나의 아버지죠. หลักฐานที่บอกว่าเป็นพระเจ้าของฉันคืออะไรก็คือพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของฉัน 근데 여러분 나의 아버지로 나의 하나님으로만 끝나면 안 돼요. แล้วเราอย่าจบเพียงแค่เท่านี้ที่ให้พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าของฉันให้เป็นพระบิดาของฉัน 우리는 반드시 우리의 하나님, 우리의 아버지. เพราะว่าเราต้องให้พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าและพระบิดาของพวกเราทุกคน 여기 우리 앞에 맨 앞에 지찬이가 있습니다. ข้างหน้านี้นะคะมีเรื่องที่ฉันอยู่ 형도 있고 누나도 있어요. ก็คือเขามีทั้งพี่ชายนะคะแล้วก็มีทั้งพี่สาว 그 아버지 되시는 정현철 안수 집사님이 แล้วก็มัคคณายกชงนะคะที่ 지찬이의 아버지예요. ก็คือเป็นคุณพ่อของดิฉัน 그러면서 동시에 แล้วในขณะเดียวกัน 지찬이와 지성이와 지윤이의 아버지가 돼야 돼요. ท่านก็เป็นคุณพ่อทั้งของดิฉันของจียูแล้วก็ของดิฉันด้วย 지찬이의 아버지가만 되면 ถ้าเกิดว่าให้เป็นแค่พ่อของดิฉันคนเดียว 우리 지성이랑 지윤이 아마 집 나갈 거예요. ถ้าเป็นแบบนี้นะคะทั้งจียูจีสองนี่จะออกจากบ้านเลย 집 나가게 할 수는 없잖아요. และแน่นอนว่าออกจากบ้านไม่ได้ถูกต้องไหมคะ 우리 정인철 집사님이 ดังนั้นมัคคณายกชง 아이들의 아버지가 돼야죠. ถึงจะต้องเป็นพ่อของเด็กทั้งสามคน 마찬가지입니다. เช่นเดียวกัน 하나님은 나의 하나님이에요. พระเจ้าเนี่ยคือพระเจ้าของเราพระเจ้าของฉัน 나의 아버지예요. เป็นพระบิดาของฉัน 하나님이 나를 자녀 삼아 เพ 주셨어요. ราะอะไรเพราะพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ยอมรับให้เราเป็นลูกของพระองค์ 하나님이 나를 자녀 삼아 주셨기 때문에 우리 아버지가 나의 아버지가 된 เพราะ 거예요. พระเจ้ายอมรับให้เราเป็นลูกของพระองค์เราถึงได้กลายเป็นลูกของพระองค์และพระองค์ก็คือพระบิดาของเรา 우리는
하나님을 아버지로 삼을 수가 เพ 없어요. ราะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราได้ 하나님이 먼저 나를 자녀 삼아 준 เลื 거예요. อกเราให้เราเป็นลูกของพระองค์ก่อน 만약에 내가 하나님을 선택했다면 ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่เลือกพระเจ้าเอง 그 하나님은요, พระเจ้าองค์นั้น 진짜 하나님은 아니에요. ไม่ใช่พระเจ้าแท้ 그거는 어떤 예를 들면 어떤 경우냐? ถ้ายกตัวอย่างนะคะ 나를 낳아주신 아버지는 พ่อที่เกิดเรามา 내가 어렸을 때 몰라, 아기 때 몰랐지만 크면서 아 우리 아버지인 걸 확인한 ตอน 거예요. ที่เราเกิดมาที่ยังเป็นเด็กทารกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จักพ่อของเราแต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเรารู้ได้ว่าอ๋อคนนี้คือพ่อที่ให้กำเนิดเรา 그러니까 그 아버지는 나의 아버지가 맞아요. แล้วเราก็รู้ได้ยังไงว่าอ๋อพ่อคนนี้ก็คือพ่อของเราเอง 근데 우리 아버지가 แต่ถ้าเราเป็นพ่อของเรา 돌아가셨는데 우리 어머니가 ก็คือพ่อของเราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่แม่ของเราเนี่ย 다른 남자를 만났다. ไปพบกับผู้ชายอีกคนนึง 그 아버지는 แล้วพ่อคนนั้นเนี่ย 내가 선택해야 돼. ต้องเป็นพ่อที่เราเลือก 새 아버지니까. เพราะอะไรก็เป็นพ่อเดียวถูกต้องไหม 그 사람이 나한테 새로운 어머니의 남편이 나보러 넌 내 자식이야 한다고 내가 동의 안 할 수 있잖아요. แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เป็นสามีใหม่ของแม่เราเนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเรียกเขาว่าพ่อถ้าเราบอกว่าเราไม่ยอมรับเราก็จะไม่เรียกเขาว่าพ่อถูกต้องไหม 그래서 저와 여러분들이요. แต่พวกเรา 첫째는 나의 하나님이 나의 아버지잖아요. อย่างแรกเลยก็คือพระเจ้าพระบิดาเนี่ยก็คือพระเจ้าของเรา 둘째는 แล้วอย่างที่สอง 우리가 우리의 하나님임을 인정해야 ต้องยอ 돼요. มรับด้วยว่าพระเจ้าองค์นี้คือพระเจ้าของพวกเราทุกคน 반드시 내 아버지 내 하나님이면서 동시에 ในขณะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราเป็นพระบิดาของเรา 내 옆에 같이 믿는 자의 พระองค์ก็คือพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าพระบิดาของคนที่อยู่ข้างเราด้วย 아버지요 하나님이에요. เป็นทั้งพระเจ้าและพระบิดาของคนที่อยู่ร่วมกับเราอยู่ข้างๆเราด้วย 이 그리스도를 보내주신 하나님을 우리가 믿을 때 เวลาที่เราเชื่อนะคะในพระเจ้าที่ประทานที่ 우리는 정확한 ในตอนนั้นแหละ 하나님을 믿는 거요. แต่ว่าเราเชื่อในพระเจ้าอย่างถูกต้องที่สุด 하나님이 보내주신 그리스도를 믿는 เรา 거예요. ก็เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าส่งมาให้ 이걸 믿을 수 있는 방법은 뭐냐? แล้ววิธีการที่เราจะเชื่อเรื่องนี้ได้คืออะไร 그게 성령의 역사예요. คือการงานฝันพุ่งอย่างบริสุทธิ์เลย 그러니까 성부 하나님은 말씀을 하시고 พระเจ้าพระบิดาพระองค์ทรงตรัสพระวจนะ 성자 하나님은 성취를 하시고 พระเจ้าพระบุตรพระองค์ทรงทำให้พระวจนะนั้นสำเร็จ 성령 하나님은 보증을 하시는 และพระเจ้าพระบิดาเป็นผู้ที่รับรองการงาน 이런 하나님의 성삼위일체의 질서 속에 ในระเบียบของพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าตรีกภาพ 지난주에 말씀드린 것처럼요. ในสัปดาห์ที่แล้วที่อาจารย์ได้พูดไป 우리는 성령을 통해 그리스도를 알고 ว่าเราเนี่ยได้รู้จักพระเยซูคริสต์ผ่านทางการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 그리스도를 통해서 하나님을 และผ่านทางพระเยซูคริสต์ 만나고 믿는 거예요. ทำให้เราได้พบกับพระเจ้าและได้เชื่อในพระเจ้าพระบิดา 그러니까 완벽한 성삼위일체 하나님의 비밀을 갖고 있는 거예요. 그리스도 안에서. ก็คือเราเนี่ยได้ถือของความล้ำลึกของการที่อยู่ในพระเจ้าตรีกภาพอย่างสมบูรณ์ก็คืออยู่ในพระเยซูคริสต์ 그때 저와 여러분들은요. จะได้ตอนนั้น 어느 시대 언제 가짜가 와도 ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนหรือว่าเมื่อไหร่ที่ปฏิปักษ์ 우리 เข้ามาหรือของปลอมเข้ามา 우리는 구별할 수 있고 판단할 수 있는 เรา 거예요. ก็จะสามารถแยกแยะออกได้และก็สามารถตัดสินได้ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม 그리고 우리가 현실 현장에서도요. แต่ในเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในทุ่งนาของเราเองก็เหมือนกัน 이해를 하실 것이 มัน 뭐냐면 มีสิ่งที่เราจะเป็นต้องเข้าใจ 우리는 그리스도가 아니라 오직 그리스도입니다. พวกเราตอนนี้ไม่ใช่แค่พระคริสต์แต่เป็นพระคริสต์เท่านั้น 근데 오직 그리스도라고 하면 และถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าพระคริสต์เท่านั้น 이단이라 그래요. ผู้คนก็จะกล่าวหาเราว่าเป็นเทียมเท็จ 이 이단이라고 하는 사람들의 특징이 ลั 뭐냐면 กษณะของคนที่กล่าวหาว่าเป็นเทียมเท็จเนี่ยเขามีลักษณะยังไง 종교입니다. เขาคือคนของศาสนาเนี่ย 종교의 특징은 เพราะ 뭐냐면요. อะไรเพราะลักษณะของศาสนา 모든 종교가 같이 가지는 거예요. เขาบอกว่าเนี่ยให้ทุกศาสนาเนี่ยรวมมือกันแล้วก็ไปด้วยกัน 모든 종교가 하나라는 거예요. ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ขอให้มาเป็นหนึ่งเดียวกัน 불교도 천주교도 이슬람도 기독교도 손잡고 같이 가지는 เขา 거예요. บอกว่าทั้งพุทธทั้งคาทอลิกอิสลามคริสเตียนจับมือกันไปด้วยกันได้ 그게 맞습니까? เราคิดว่านั่นคือเรื่องที่ถูกต้องไหม 그 어떤 종교가 이 그리스도의 이 내용을 얘기합니까? มีศาสนาไหนบ้างที่พูดถึงเนื้อหาของพระเยซูคริสต์แบบนี้ 이 그리스도 안에만 구원이 있고 영생이 있고 재림이 있는데 เพราะอะไรก็มีเพียงแค่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่มีทั้งความรอดชีวิตนิรันดร์และก็การเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 어떻게 우리가 그리스도가 없는 그 다른 종교랑 손을 잡고 같이 ถ้า 가냐고요. เป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะเนี่ยไปจับมือกับศาสนาอื่นๆได้ยังไงที่ไม่ได้มีพระเยซูคริสต์ 그래서 세상의 사람들이 ดังนั้นคนผู้คนในโลก 특히나 종교를 가진 사람들이 우리를 이단이라고 하는 거는요. โดยเฉพาะคนที่เป็นคนของศาสนาเมื่อเขามาบอกเราว่า
그 사람들이 그 종교 안에는 이 그리스도가 없기 때문에 그래요. นั่นมันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าในศาสนาที่เขานับถือนั้นไม่มี 그 이 이단의 뜻을 모르는 처음과 끝이 다른 거거든요. ฉะนั้นเทียมเพชรเนี่ยความหมายของเทียมเพชรคืออะไรคือการมีจุดเริ่มต้นกับจุดจบที่ไม่เหมือนกัน 근데 이 세상은요 นั้นในโลกใบนี้ 오직 그리스도와 다릅니다. การที่พระเยซูคริสต์เท่านั้นเนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างจากโลก 그리스도와 세상은 비슷할 수 있어요. 같을 수 있어요. เราอาจจะดูเหมือนว่าพระเยซูคริสต์เท่านั้นเนี่ยพระคริสต์กับโลกเนี่ยดูเหมือนคล้ายๆกันได้ 그리스도도하고 그리스도도 하면 그리스도도 하고 그리스도 같이 그리스도만 얘기를 하면 แต่ถ้าเกิดว่าพูดแค่พระเยซูคริสต์หรือแค่แบบพระเยซูคริสต์ด้วย 그리스도도 되고 이것도 되고 저것도 된다. มันก็จะกลายเป็นความรู้สึกแบบนี้ว่าอันนี้ก็ได้แฮะพระเยซูคริสต์ด้วยก็ได้ 그러면 안 달라요. ถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่มีอะไรที่แตกต่างเลย 근데 오직 그리스도가 되면 แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกพระคริสต์เท่านั้น 엄청 다른 거예요. มันจะต่างกันมากๆเลย 하나님의 기준은 그리스도가 아니라 오직 เพราะ 그리스도거든요. มาตรฐานที่แท้จริงของพระเจ้าไม่ใช่แค่พระคริสต์แต่เป็นพระเยซูคริสต์เท่านั้น 근데 세상은 오직 그리스도가 แต่ 아니잖아요. โลกเนี่ยไม่ได้พระเยซูคริสต์เท่านั้น 그래서 우리가요 오직 그리스도가 될 때 세상은 우리를 볼 때 다르다고 보는 게 당연한 แต่ 거예요. การที่ตอนที่เราบอกว่าเราพระคริสต์เท่านั้นแล้วเนี่ยแล้วคนในโลกมองเราว่าเราแตกต่างจากเขามันเป็นเรื่องที่แน่นอน 우리가 오직 그리스도 하는데 세상이 우리와 같다. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบอกพระคริสต์เท่านั้นแล้วแต่เราโลกเนี่ยก็ยังมองว่าเราเหมือนกับโลกอยู่ 그건 틀린 거지요. นั่นคือผิดแล้ว 달라야 되는 게 맞아요. 그래서 การที่เราจะต้องแตกต่างคือเรื่องที่ถูกต้องแล้ว 혼돈이 올 수밖에 เพราะ 없어요. แบบนี้เราถึงอยู่ในความสับสน 저와 여러분들이 어느 날 예수를 믿었다. วันหนึ่งเราได้พบกับพระคริสต์ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ 오직 그리스도가 되기까지는요. จนกว่าที่เราจะมาพระคริสต์เท่านั้นได้ 여러분들이 오직 그리스도라고 뿌리 내리고 결론 날 때까지는 혼돈이 올 수 있어요. 그게 정상이에요. ก็คือก่อนจนกว่าที่เราจะพระคริสต์เท่านั้นได้เนี่ยเราอาจจะ 여러분들은 오직 그리스도를 알기 전에는 계속해서 세상 문화, 세상 풍조를 따라서 เพ 살았는데 ราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะมาพระเยซูคริสต์เท่านั้นเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตตามวิถีของโลกตามโลก 세상과 다른 것이 오직 그리스도거든요. นั้นสิ่งที่แตกต่างจากโลกก็คือพระเยซูคริสต์เท่านั้น 여기 한국 분들도 계시고 ซึ่งในที่นี่นะคะมีทั้งคนเกาหลี 태국 분들도 ทั้ง 계시잖아요. คนไทย 한국에서 살다가 여기 오신 분들이 가장 혼돈스러울 때가 언제냐? รู้หรือเปล่าว่าช่วงตอนไหนที่เป็นตอนที่สับสนที่สุดเมื่อคนที่เขาเป็นคนเกาหลีเนี่ยแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย 이 길에 횡단보도를 건널 ก็ 때예요. คือตอนที่จะต้องเดินเหมือนข้ามถนนทางม้าลาย 횡단보도를 건너면 คือถ้าจะเดินทางม้าลาย 차가 오니까 우리는 오른쪽을 봐야 돼요. จริงๆแล้วรถจะมาฝั่งขวาใช่ไหมคะเราก็จะต้องหันหน้าไปมองฝั่งขวา 그 오른쪽 보고 가는 게 당연한 거죠, 여기서는. การที่แบบดูแค่ฝั่งขวาแล้วข้ามไปเนี่ยมันคือเรื่องแน่นอนอยู่แล้วในที่ประเทศไทย 근데 오른쪽을 보고 건너요. แต่ว่าเราก็จะมองไปทางฝั่งขวาแล้วก็ข้ามเหมือนกัน 근데 건너면서요. แต่ขณะที่มองเนี่ยขณะที่กำลังข้ามไป 나도 모르게 또 왼쪽으로 한번 봐요. ไม่รู้ตัวนี่คือไม่รู้ตัวหันไปมองข้างซ้ายอีกรอบ 왜냐? เพราะอะไร 한국에서는 왼쪽을 보고 건너야 되거든요. เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมองจากทางซ้ายในการข้ามถนน 반대예요, 길이. คือทางมันตรงกันข้ามมันสลับ 그러니까 차 방향이 달라요. ทิศทางของการรถเองก็ของรถก็ต่างกัน 여기 태국에 와서 오른쪽을 봐야 되는데 จริงๆมาประเทศไทยต้องดูที่ฝั่งขวา 무식 중에 왼쪽을 봤다? แต่ว่าก็กลับไปดูฝั่งซ้ายถ้าเป็นอย่างนั้น 위험한 거죠. เป็นเรื่องอันตรายนะคะ 그러니까 여기 와서요. งั้นมาถึงที่นี่ 아직까지도 จนถึงที่นี่แล้ว 건널 때 보면 แต่ถ้าดูตอนเนี้ยที่กำลังข้ามถนน 나도 모르게 고개가 오른쪽으로 갔다 왼쪽으로 갔다 อาจารย์เองก็เหมือนกันไม่รู้ตัวเลยมองฝั่งขวาทีก็ต้องมองฝั่งซ้ายอีกทีหนึง 왔다 갔다 해요. ก็คือมองไปมาๆอยู่แบบนี้ 이게 혼돈스러운 거죠. 머리가 왔다 갔다 되는 게. การสับสนถูกไหมคะมันสายหัวไปมา 여러분들 머리가 복잡할 때 머리가 가만히 있습니까? 머리가 왔다 갔다 하잖아요. 속으로. ที่เรารู้สึกเหมือนปวดหัวหรือว่ารู้สึกมีอะไรแบบต้องคิดอะไรเงี้ยเราอยู่เฉยๆหรือเปล่าไม่เราก็จะแบบสายหัวของเรา 그 혼돈스러운 건 당연한 거예요. การที่เราแบบรู้สึกสับสนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติอยู่แล้ว 내가 태국에서 살지만 아직까지도 체질이 แน่นอนว่าตอนนี้อย่างอาจารย์ใช้ชีวิตที่ประเทศไทยก็จริงแต่จนถึงตอนนี้ 한국 체질이에요. อาจารย์ก็ยังคงมีอุปนิสัยของเกาหลี 마찬가지로 여러분들이 오직 그리스도를 알았지만 พวกเราเหมือนกันตอนนี้เรารู้จักพระเยซูคริสต์เท่านั้นแล้วก็จริง 여러분들은요 แต่พวกเรา 아직까지 과거 체질이 남아 ยัง 있어요. คงมีอุปนิสัยเก่าหลงเหลืออยู่ 그래서 혼돈스러울 수 เพราะ 있어요. วันนี้เราถึงอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องสับสนได้ 그건 당연한 거예요. แล้วการสับสนนี่ก็คือเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วที่มันเกิดขึ้น
그럼 우리가 알기만 하면 돼요. นั้นขอเพียงแค่เรารู้จักมันก็พอ 분명히 알아야죠. ต้องรู้อย่างชัดเจน 태국에서는 오른쪽으로 봐야 된다. อย่างประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมองจากฝั่งขวา 그것만 정확하게 ข 알면 อเพียงแค่เรารู้อย่างชัดเจน 나도 모르게 비록 왼쪽으로 갔다가 더라도 다시 오른쪽으로 가면 ถึ 되잖아요. งแม้ว่าเราจะไม่รู้ตัวแล้วหันไปซ้ายนิดนึงแต่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องกลับมาที่ขวาแน่นอน 그래서 여러분들이요, ฉะนั้นพวกเรา 이 사실을 진짜 현장에서 ในทุ่งนากับความจริงนี้ 체험을 하셔야 됩니다. หลายเราที่จะมีประสบการณ์กับความจริงนี้ในทุ่งนาของเรา 그러면요, แล้วเป็นอย่างนั้นแล้ว 내 마음에 ในเนื้อหาข้อที่หนึ่ง 원하는 바가 뭐냐. เราต้องถามกับตัวเองว่าตอนเนี้ยอะไรคือสิ่งที่ใจเราต้องการ 오늘 그 본문의 내용이 그겁니다. นี่ก็คือพจนะที่เป็นเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะคะ 내 마음에 원하는 바가 있는데 누가 내 원하는 바의 대상이냐에 따라 달라요. ก็คือเราเนี่ยมีสิ่งที่เราจะต้องการแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราต้องการสิ่งนี้จากใคร 우린 이 세상 살면서 각자 자기 원하는 바가 มัน 있어요. ก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเรามีแน่นอนสิ่งที่เราต้องการ 근데 그 원하는 바가 대상이 누구냐 แต่ 이거예요. ใครล่ะคือเราต้องการสิ่งนั้นจากใคร 그 내용이 무엇이냐 이거예요. แล้วต่อมาเนื้อหาของสิ่งที่เราต้องการนั้นคืออะไร 저와 여러분들이 돈과 물질과 อย่างถ้าเราต้องการเงินหรือว่าทรัพย์สิน 권력, 세상의 것을 원하느냐. อำนาจแล้วก็สิ่งที่เป็นของโลกเราต้องการสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า 이 그리스도의 비밀을 더 깊이 알기를 원하느냐. เราปรารถนาที่จะรู้จักความลับลึกของพระเยซูคริสต์อย่างลึกซึ้งลงไปอีก 그 대상에 따라서 내용에 따라서요. มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการจากใครต้องการเนื้อหา 여러분들의 삶의 메시지가 나오는 겁니다. สิ่งเนี้ยมันจะออกมาเป็นเมสเซจในชีวิตของเรา 이 메시지가 여러분들의 인생의 메시지요. แล้วเมสเซจเนี้แหละจะกลายเป็นเมสเซจของชีวิตของเรา 이게 여러분들이 마지막 죽을 때 천국 갈 때 남길 메시지요. 후대들에게 전할 จะ 메시지예요. กลายเป็นเมสเซจที่เราจะหลงเหลือไว้ตอนช่วงท้ายสุดของชีวิตของเราแล้วก็จะเป็นเมสเซจที่เราจะหลงเหลือเอาไว้ให้กับรุ่นหลังของเรา 그래서 여러분들의 마음에 원하는 바가 뭐냐 이거죠. นั้นอะไรล่ะคือสิ่งที่ใจเราต้องการ 근데 아직까지도요, 이 세상에서는요, นั้นถ้าเราดูในโลกนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ 율법의 의를 가지고 사는 자들이 많은 거예요. มันยังมีผู้คนมากมายเลยที่ใช้ชีวิตอยู่โดยความชอบธรรมของพระองค์เนี่ย 여러분들이요, นั้นพวกเรา 이 사실을 알고 있다. ถ้าเกิดว่าเนี่ยเรารู้จักความจริงนี้ 그러면은 ถ้าเป็นอย่างนั้น 영적으로는 최고의 수준에 있는 거예요. ฝ่ายวิญญาณของเราก็คืออยู่ในระดับที่สูงที่สุด 이 사실이 오늘 말씀을 들으면서요, เราได้ยินความจริงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้ 느껴지는 게 있고 깨달아지는 것이 있다. ถ้าเกิดว่าฟังแล้วเนี่ยมีสิ่งที่เรานึกออกมีสิ่งที่เราตระหนักได้ 그럼 여러분들은 영적으로는요, นั่นก็แปลว่าฝ่ายวิญญาณของเรา 최고의 수준인 อ 겁니다. ยู่ในระดับที่สูงที่สุด 여러분들이 오직 그리스도를 함으로 ดังนั้นโดยพระเยซูคริสต์ผู้เดียว 이단이라는 진짜가 아닌 누명을 써보면요, ถ้าเราลองมีประสบการณ์กับคำว่าพระเยซูคริสต์เท่านั้นเนี่ยผู้เดียวและทำให้เราเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงเท็จแต่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเพียงเท็จ 그 영적 수준은 가장 높은 거예요. ระดับของการที่เราเผชิญกับเรื่องนี้คือระดับฝ่ายวิญญาณที่สูง 그리스도를 아는 것이 최고의 지시라고 고백했던 바울이 이단이라는 누명을 쓰는 거잖아요. ก็คือเหมือนเปาโลเองก็เหมือนกันที่เขามีคำสารภาพว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยคือความรู้ที่เยี่ยมยอดที่สุดของเขา 그 현장에서 쓰여진 것이 ดังนั้นการที่มีประสบการณ์แบบนี้ในทุ่งนา 편지를 쓴 것이 성경이 된 거예요. แล้วสิ่งเนี้ยที่เขาเขียนออกมาเป็นจดหมายที่อยู่ในทุ่งนาของเขากลายเป็นพระคัมภีร์ 그럼 여러분들 이 사실을 믿으셔야 돼요. ดังนั้นเราเองก็ต้องเชื่อความจริงนี้เช่นกัน 그래서 이 속에서 내 삶에 원하는 바가 나오면요, ถ้าเกิดว่ามันมีสิ่งที่เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ใจเราต้องการในชีวิตของเรา 이 속에서 나오는 여러분들의 삶의 메시지는 แล้วเมสเซจที่ออกมาจากตรงนี้ในชีวิตของเรา 이 세상에서는 최고의 수준입니다. มันจะกลายเป็นระดับที่สูงที่สุดในโลกนี้ 그런 데 있어서 여러분들이요, ฉะนั้นพวกเรา 그 복음을 이해하는 데 있어서 율법을, 그 그리스도를 이해하는 데 있어서 율법을 잘 이해하셔야 돼요. งั้นเพื่อให้เราที่จะเข้าใจพระเยซูคริสต์เราถึงต้องเข้าใจในเรื่องของธรรมวิญญาณให้ชัดเจน 그 율법과 그리스도가 비교가 되어져야 되는 거죠. เราจะเป็นต้องมีการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนระหว่างพระคริสต์กับธรรมวิญญาณ 이 율법과 그리스도를 비교하면은요, ถ้าเกิดว่าเราเอาพระคริสต์กับธรรมวิญญาณเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน 그리스도는 พระคริสต์ 율법의 목적이에요. คือเป้าหมายของธรรมวิญญาณ 하나님이 율법을 주신 목적이 뭐냐? เป้าหมายที่พระองค์ทรงประทานธรรมวิญญาณให้กับเรานั้นคือเพื่อ 그 율법을 통해서 그리스도를 알게 하시는 것이 목적이에요. เป้าหมายของพระเจ้าจริงๆก็คือผ่านทางธรรมวิญญาณนั่นแหละต้องการให้เรารู้จักกับพระคริสต์ 또 하나는 แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง 그리스도는 율법의 마지막이에요. ก็คือพระเยซูคริสต์นั่นแหละก็คือจุด
그리스도가 오심으로 โดยการที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา 율법은 떠나는 거예요. ทำให้ธรรมบัญญัติเนี่ยต้องจากไป 실제가 오니까 ก็เลยเจ้าของจริงมาแล้ว 그림자는 떠나는 ก็ 거예요. ต้องไป 그래서 그 율법의 기능은요 นั้นบทบาทหรือหน้าที่ของธรรมบัญญัติ 끝난 거예요. ก็จะจบลงหรือยุติลง 그래서 여러분들이 율법과 ฉะนั้น 그리스도 복음이 비교가 되고 이해가 된다? เราถ้าเราเข้าใจและสามารถเปรียบเทียบธรรมบัญญัติกับพระคริสต์ 여러분들은요 นั่นก็แปลว่า 그 영적인 수준은 최고가 되는 거예요. อยู่ในระดับฝ่ายวิญญาณที่อยู่สูงที่สุด 근데 오늘 말씀에 보니까요 งั้นถ้าเราอยู่ในพระชนะวันนี้นะคะพระชนะหลัก 마음과 입이 나와요. จะเป็นการพูดถึงเรื่องของใจแล้วก็ปาก 우리가 이 땅 살면서요 เราใช้ชีวิตในโลกนี้ 이 그리스도를 알고 เรารู้จักพระคริสต์ 이 율법과 복음이 비교가 되고 이해가 되고요. แล้วเราเนี่ยเกิดความเปรียบเทียบระหว่างธรรมบัญญัติกับพระคริสต์ที่เป็นข่าวประเสริฐเนี่ยเราเข้าใจแล้ว 그 사실을 가지고 เราให้เราถือครองความจริงนี่แหละ 우리가 마음으로 믿을 수 있고 입으로 시인할 수 있다. แล้วเอาไปที่จะสามารถเชื่อในใจแล้วก็สามารถหรือยอมรับออกมาด้วยปากได้ 그래서 구원을 얻는다. แล้วทำแบบนี้ไปเราได้รับความรอด 가장 정상적인 거죠. การรับความรอดในวิธีการแบบนี้คือผลที่สุด 근데 이 마음은요 항상 보면 แต่ถ้าเกิดว่าเราดูในเรื่องของใจนะคะ 두 마음이고 ใจของเราเนี่ยมักมีสองใจเสมอ 입으로 나오는 말도 두 말이에요. แล้วก็ปากของเราที่พูดคำออกมาเนี่ยก็มักจะมีสองคำเสมอ 그래서 여러분들이 마음을 잘 이해하셔야 돼요. ฉะนั้นขอให้เราทำความเข้าใจในเรื่องของใจของเราให้ชัดเจน 여러분들 마음 속에요 ในใจเรา 정말 보이지 않는 눈물이 나와야 돼요. เราจะเป็นที่ต้องมีน้ำตาหรือหลั่งน้ำตาที่ตาจะมองไม่เห็น 여러분들이 이 복음을 알기까지 ก็คือจนกว่าที่เราจะมารู้จักข่าวประเสริฐ 여러분들의 마음은요 ใจของเรา 사단한테 붙잡혀 있었던 상태예요. คือใจที่อยู่ในสภาพที่สังการจับไปแล้ว 그렇다면 그 삶이 진짜 어땠냐? แล้วชีวิตที่เป็นแบบนั้นคือชีวิตแบบไหน 눈물인데 보이지 않는 눈물이에요. คือสภาพที่อยู่ในน้ำตาแต่เป็นน้ำตาที่เราไม่ปรากฏให้เราเห็นแค่นั้นเอง 그래서 여러분들 마음 속에 แต่ในใจของเรา 그 사단에서 진짜 주인이 보여줘야 돼요. จะต้องมองเห็นนะคะในที่เราอยู่ในที่ของซาตานเราจะต้องมองเห็นของเจ้านายที่แท้จริงของเรา 사단이 주인이 되면 안 되거든요. เราอยากให้ซาตานเป็นเจ้าของในชีวิตของเรา 그리스도가 주인이 เรา 되어줘야죠. จะต้องเห็นเจ้าของแท้จริงของเราคือพระเยซูคริสต์ 그래서 그 방법이 뭐냐? 히브리서 4장 12절에 วิธีการนั้นคืออะไรในพระธรรมที่ครูนะคะบทที่ 말씀은 살았고 운동력이 있어서 좌우의 날선 어떤 칼보다 예리하여 영과 혼과 골수를 깨어 쪼개며 우리의 생각과 마음을 감찰해주는 그 그리스도의 말씀이 우리의 주인이 되어야 돼요. ก็คือเราต้องให้พระวจนะของพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระวจนะที่เป็นของพระเจ้าที่มีชีวิตและทรงฤทธานุภาพอยู่เสมอคงยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณทั้งข้อในกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัย 왜 우리가 지난날 삶이 힘들었느냐? ทำไมชีวิตของเราในเมื่อวานหรือในอดีตของเราถึงลำบาก 왜 우리가 가끔 지금 마음 삶이 힘들 수 있느냐? ทำไมชีวิตของเราเนี่ยถึงยากลำบากในบางครั้งในช่วง 마음이 사단에 뺏기고 잡히면 เพราะ 그래요. ว่าเราถูกมารซาตานเนี่ยจับกุมที่หัวใจของเราแล้วถูกแย่งชิง 사단은 우리를 계속 마음을 뺏기 위해서 두 마음을 가져다 주는 มา 거거든요. ซาตานพยายามดึงใจแย่งใจของเราไปตลอดแล้วพยายามเอาสองใจเนี่ยมาใส่ให้กับเรา 마찬가지로요. เช่นเดียวกัน 우리 입술을 통해서 말이 나오는데요. ผ่านทางปากหรือริมฝีปากของเราเนี่ยมันมีการพูดออกมา 우리가 지난날 ในอดีตของเรา 이 그리스도를 알기 전에 우리의 인생이 얼마나 답답했냐고요. ชีวิตของเราก่อนที่จะมารู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ยชีวิตเรามันอึดอัดขนาดไหน 그 우리가 인생 살면서 เราดำเนินชีวิตมาได้ 꼭 힘든 일을 해서 땀을 흘려야 그게 땀입니까? คือเราเจองานที่มันลำบากแล้วเราก็ต้องเสียเหงื่อของเรานั่นคือเหงื่อจริงๆไหม 너무 답답해서 할 말이 없을 정도로 답답해서 살았던 지난날의 삶이 없었습니까? เราไม่เคยมีชีวิตแบบนี้ในอดีตเนาะที่มันยากลำบากมาก 말할 사람이 없는 게 아니라 말할 사람이 있는데 뭔가 답답한 거야. 할 말이 없으니까. ๆขั้นที่พูดไม่ออกมันไม่ใช่ว่าไม่มีใครให้เราพูดด้วยนี่แต่มันอึดอัดถึงขั้นที่ไม่สามารถพูดออกไปได้พูดกับใครได้ 겉으로 흘린 땀이 아니라 그 답답함 속에서 나오는 그 땀이요. ไม่ใช่เหงื่อที่มันไหลออกมาเพราะว่าเราเหนื่อยแต่มันเป็นเหงื่อที่มันไหลไม่ได้เนื่องจากเรา 우리 인생을 조금 덜 사는 랩런트들은 잘 모르겠죠. แต่ทุกวันดำเนินนะคะที่ใช้ชีวิตมายังน้อยอยู่เนี่ยน่าจะไม่เข้าใจหรอกคำพูดแบบนี้
근데 우리 인생을 많이 산 사람들 그리고 앞으로 우리 랩런트들이 인생을 많이 살다 보면 แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาเยอะแล้วหรือไม่ก็แบบนี้ในอนาคตที่ต้องใช้ชีวิต 이 그리스도의 X를 모르는 사람은요 คนที่เขาไม่รู้จัก X ที่เป็นพระเยซูคริสต์นี้ 그 마음속에 보이지 않는 눈물이 있고 그 말 속에요 보이지 않는 땀이 있는 ก็ 거예요. คือมันจะมีน้ำตาที่อยู่ในใจที่ตาเรามองไม่เห็นแล้วก็จะมีเหงื่อที่เหมือนอยู่ในปากของเราที่มองไม่เห็นก็จะมีสิ่งเหล่านี้ได้ 그래서 마태복음 11장 28절에는 แล้วพอแบบนี้นะคะก็ทำมัทธิวเนี่ยบทที่11 수고하고 무거운 짐진 자들아 내게로 오라 하지 ได้ 않았다니까요. บอกไว้แบบนี้ไหมที่บอกว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจะมาหาเรา 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 บ 했다니까요. อกเลยว่าเป็นทุกคนเลยทุกคนผู้ที่แบกภาระหนักและเหน็ดเหนื่อยให้มาหาเรา 왜 X가 필요하느냐? ทำไมเราถึงจำเป็นต้องมี X ตัวนี้ด้วย 생각과 마음은 사단이 เพราะ 뺏어가고 อะไรเพราะว่าความคิดกับใจของเราเนี่ยมันถูกซาตานแย่งชิงไป 그 삶은 수고하고 무거운 짐이 있기 때문에 할 말이 없는 거예요. มันก็มีเรื่องที่ทำให้เราต้องเป็นแบกภาระหนักและเหนื่อยเต็มไปหมดเลยถึงขั้นที่พูดไม่ออกเลย 이 사실 속에서 우리가 แต่เราที่ในความจริงนี้ 구원을 받았다 이거예요. เรากลับได้รับความรอดแล้ว 근데 이 구원이 어떤 구원이냐? แล้วความรอดในที่นี้คือความรอดแบบไหน 이 눈물과 땀을 통해서 얻은 피의 구원이에요. คือความรอดแห่งพระโลหิตที่นำเราหลุดพ้นออกมาจากเรื่องของน้ำตาแล้วก็เหงื่อของเรา 여러분들 우리가요 ฉะนั้นพวกเรา 아담이 지은 원죄 บาปดั้งเดิมที่อาดัมท 이 죄로 인해서 ำเนื่องจากบาปนี้ 죽으리라고 했는데요. เราบอกว่าเพราะบาปดั้งเดิมเนี่ยเราถึงตาย 하나님이 원죄로 인해서 죽게 하지 않으셨어요. แต่จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ได้ทำให้เราตายเพราะบาปดั้งเดิม 죽으리라고 했는데 บอกว่าจะตายใช่ไหม 죽어야 되는데 บอกว่าจะต้องตาย 우리를 죽게 내버려 두지 않으셨다고요. แต่พระเจ้ากลับไม่ได้ปล่อยให้เราตาย 하나님을 떠났을 때 하나님이 그 즉시 아담에게 여인의 후손을 보내주시기로 약속하셨어요. เพราะอะไรเพราะทันทีที่อาดัมทำบาปที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็สัญญาทันทีเลยว่าจะส่งพงศ์พันธุ์หญิงเนี่ยให้กับเขา 그리고 창세기 3장 21절에 가죽옷을 입혀서 살게 하셨어요. แล้วก็ในสมณะบทที่3ข้อที่21พระเจ้าก็บอกโดยการที่ให้เสื้อหนังกับเขาแล้วก็กอบกู้เขาให้เขาได้มีชีวิต 그 가죽옷은 동물의 피잖아요. ซึ่งเสื้อหนังสัตว์เนี่ยมันก็เล็งถึงเลือดของสัตว์ที่หลั่งออกมา 앞으로 예수님이 흘리실 그 피를 상징하는 แล้วก็เป็น 거잖아요. สัญลักษณ์ด้วยที่เล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่ในภายภาคหน้าพระองค์จะทรงหลั่งโลหิตของพระองค์เพื่อพวกเรา 그래서 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 죄 때문에 죽는 게 아니라 เราไม่ได้ตายเพราะบาป 요한복음 6장 몇 절입니까? 63절이죠. 23절. ในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่6ข้อที่ 죄의 싹은 ที่บอกว่าค่าจ้างของความบาป 사망이라 그랬어요. คือความบาป 이 싹이 있느냐 없느냐예요. เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรามีค่าจ้างเนี่ยเราต้องจ่ายค่าจ้าง 다시 말하면 หรือจะพูดใหม่อีกทีหนึง 내가 죄인 되었을 때 ตอนที่เรายังคงเป็นคนบาปอยู่นั้น 나를 위해서 대속해 주실 자가 있느냐 없느냐. เรามีผู้ที่ยอมไถ่ตัวเราแทนเราหรือเปล่า 나를 위해서 대속하신 그리스도가 있는 사람은 คนที่มีพระเยซูคริสต์ผู้ที่ไถ่เราออกมาจากค่าจ้างของความบาปนี้ได้ 죽음에서 사망에서 생명으로 옮긴 คือ 거예요. ผู้ที่เปลี่ยนจากที่จะต้องตายกลายเป็นผู้ที่มีชีวิต 그 대속자가 없는 사람은 แต่ใครก็ตามที่ไม่มีพระผู้ไถ่ 그 죄값으로 죽는 거예요. เขาก็จะต้องตายเพราะค่าจ้างของบาปนั่นแหละที่เขาทำ 그래서 중요한 게 뭐냐? และสิ่งที่สำคัญคืออะไร 예수님이 이 그리스도가 이것 때문에 이 땅에 대속자로 오셨는데 พระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ทรงมาในโลกเป็นเนี่ยในฐานะพระผู้ไถ่ 이 그리스도를 나의 대속자로 แล้วว้าว 믿는 자는 사는 거고 คนที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์คือผู้ที่ไถ่เรานั่นแหละคือคนที่ได้รับความรอด 그걸 믿지 않는 자가 죽는 คน 거예요. ที่ไม่เชื่อเขาก็จะตาย 근데 이 대속자의 조건이 และเงื่อนไขของการเป็นผู้ไถ่ 베드로전서 1장 17절에서 18절에 จะต้องอยู่ในเวลาหนึ่งเป็นตัวบทที่1ข้อที่18ถึง19 흠없고 보배로운 피, 곧 그리스도의 피로만 가능한 ก็ 거예요. คือเป็นไปได้โดยพระเยซูคริสต์ผู้ที่ไร้ตำหนิและก็โดยพระโลหิตอันล้ำค่าของพระคริสต์เท่านั้น 그래서 여러분들은 반드시 이 그리스도의 비밀을 갖고 있어야 ดัง 돼요. นั้นเราถึงจำเป็นจะต้องถือครองความล้ำลึกของพระเยซูคริสต์นี้เอาไว้ 그럴 때에 และถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย
누가 구원받느냐? 누구든지 구원받을 수 있어요. ในบทสรุปใครหลักคือคนที่จะรับความรอดคือทุกคนไม่ว่าใครก็สามารถรับความรอดได้ 요한복음 10장 13절에 뭐라고 돼 있습니까? ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมย้อนเนี่ยบทที่ 3 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라. ก็คือผู้ที่ได้รับความรอด 조건이 같아요. นั่นคือเงื่อนไขเนี่ยเป็นเงื่อนไขเดียวกัน 누구든지 ไม่ว่า 주의 이름을 부르는 자가 구원받는 거예요. ทุกคนเลยที่เราออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเขาก็จะได้รับความรอด 그러니까 기준이 정확한 거죠. ก็คือข้อที่13นะคะมาตรฐานที่ชัดเจน 이거는 보이지 않는 기준이에요. ก็คือเป็นมาตรฐานที่มองไม่เห็นด้วยตาเนี่ย 세상의 기준은 มาตรฐานของโลก 보이는 기준이기 때문에 필요한 거지 정확하진 ก็ 않아요. คือเนื่องจากเขาเนี่ยใช้มาตรฐานที่ตามองเห็นมันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่มันไม่ได้ชัดเจน 그러나 구원을 받는 조건은요. ฉะนั้นเงื่อนไขนะคะของการที่ได้รับความรอด 눈에 안 보여서 그렇지 정확하고 ก็คือแค่ตามองไม่เห็นมันชัดเจน 변함이 없어요. แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้วย 그 조건이 แล้วเงื่อนไขนั้น 이 그리스도를 ก็คือ 알고 믿고 고백하는 การ 거예요. รู้จักเชื่อและสารภาพถึงพระคริสต์ 그게 선택받은 자예요. และนั่นแหละก็คือการเป็นผู้ที่ถูกเลือก 선택이라고 하니까 พอพูดว่าถูกเลือก 또 저와 여러분들이 속을 수 있어요. พวกเราอาจจะถูกหลอกได้อีก 우리가 뭔가를 잘해서 선택받은 게 아니라 เพราะจริงๆการถูกเลือกเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเราทำอะไรดีแล้วเราก็เลยถูกเลือก 원래는 유기돼서 그대로 버려져 있는 แต่ 상태였었는데 จริงๆเราก็คือคนที่ถูกทิ้งถูกปล่อยให้ไว้แบบนั้น 거기서 하나님의 은혜로 แต่ 말미암아 ว่าโดยพระคุณของพระเจ้าท่ามกลางสถานที่แบบนั้น 선택되어진 พระ 거예요. เจ้าเลือกเราก็เลยกลายเป็นผู้ถูกเลือก 근데 이 일을 누구한테 맡겼느냐? แล้วการงานตรงนี้เนี่ยพระเจ้าจะฝากมอบไว้ให้กับใคร 전도자에게 맡긴 มอบ 거예요. ไว้ให้กับนักประกาศ 여러분들이요, 누가 전도자인 줄 아십니까? เรารู้หรือเปล่าว่าใครเป็นนักประกาศ 성경에 사도라고 나와요. ในพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงอัครทูต 12명의 사도를 얘기하는 ใน 거죠. การพูดถึงอัครทูต12 คน 이 사도들의 뜻이 뭐냐? ความหมายของอัครทูตคืออะไร 보내심을 받은 자들이에요. คือผู้ที่ถูกส่งออกไป 하나님이 사도들을 부르시고 ก็คือพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงเรียกเราบรรดาอัครทูตของพระองค์มา 이들을 보냈어요. แล้วก็ส่งพวกเขาที่เป็นอัครทูตเนี่ยออกไป 근데 보낼 때 그냥 보낸 게 아니라 แล้วตอนที่พระเจ้าส่งออกไปเนี่ยพระองค์ไม่ได้ส่งไปเฉย 메시지를 주시고 ๆพระองค์ 보냈어요. ทรงให้เมสเสจก่อนแล้วพระองค์ไม่ส่งพวกเขาออกไป 이 시대에 누가 전도자냐? และในยุคนี้เหมือนกันใครล่ะคือนักประกาศ 메시지가 있는 사람이 전도자예요. เป็นนักประกาศคือผู้ที่มีเมสเสจ 목사기 때문에 전도자고 선교사기 때문에 전도자가 ไม่ 아니라 ใช่เพราะเป็นศิริวาเพราะเป็นมิชชันนารีก็เลยถูกเรียกว่าเป็นนักประกาศไม่ใช่ 이 그리스도의 메시지, X의 메시지가 있는 사람이 คนที่มีเมสเสจของพระคริสต์ที่เป็นตัว S เนี่ย 전도자예요. เขาคนนั้นแหละเป็นนักประกาศ 그 메시지의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของเมสเสจคืออะไร 평생의 메시지가 뭐냐? อะไรคือเมสเสจตลอดทั้งชีวิต 당연히 땅 끝까지 증인되는 세계복음화 237 나라예요. แน่นอนก็คือการทำปฏิกิจโลก237คือการเป็นพยานไปจนถึงสุดท้ายของโลก 237 나라에 복음 전하기를 원하는 메시지를 가진 자가 전도자예요. คนที่ถือครองเมสเสจนี้ในการทำปฏิกิจโลกก็คือนักประกาศ 또 평생의 메시지가 있는가 하면 제자 메시지가 있어요. ถ้าเกิดว่ามันมีเมสเสจที่เป็นเมสเสจตลอดทั้งชีวิตแล้วอย่างที่สองก็คือเมสเสจของสาวก 하나님은 곳곳에 제자들이 일어나기를 원하시기 때문에 เพราะอะไรเพราะพระเจ้าปรารถนาให้สาวกของพระองค์เนี่ยเกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่ 저와 여러분들은 태국에 살면 태국에 세워지는 제자들이에요. ฉะนั้นพวกเราเองตอนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยฉะนั้นเราก็คือสาวกที่พระเจ้าสร้างขึ้นถูกก่อตั้งขึ้นในประเทศไทย 그 메시지가 774예요. เมสเสจของสาวกของเราคืออะไรก็คือ774 태국 70개 지방과 주변 4개국 ก็คือ77จังหวัดในประเทศไทยแล้วก็4ประเทศเพื่อนบ้าน 이것을 위해서 우리에게요 และเพื่อเรื่องนี้ 영원한 메시지를 พระ 주셨어요. เจ้าเลยให้เมสเสจนิรันดร์กับเรา 그 영원한 메시지가 뭐냐? และเมสเสจนิรันดร์นี่คืออะไร 138이에요. ก็คือเมสเสจของ138 예수는 그리스도. แล้วคือเยซูเป็นพระคริสต์ 그 예수가 그리스도라는 그 이름이 갈 때 임하는 하나님의 나라. แล้วทุกที่ที่เราไปโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ที่นั่นจะเป็นอาณาจักรของพระเจ้า 그 일에 성령 충만을 입은 증인. และงานนี้ก็คือการเป็นพยานโดยผู้อย่างบริสุทธิ์ 어떤 소망을 갖고 가는 거냐? แล้วเราต้องถือครองความหวังแบบไหนในการทำในสิ่งนี้ 예수님의 재림의 소망을 가지고요. ก็คือถือครองความหวังว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 왜냐? เพราะอะไร 그때는 반드시 재림의 때에는 누구에게는
영광이요 누구에게는 심판이기 때문에. เพราะอะไรเพราะว่าในเวลานั้นที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาที่สองสำหรับบางคนจะเป็นการถวายเกียรติหรือเป็นพระสิริแต่กับบางคนจะเจอกับคำสาปแช่งและหิน 그래서 저와 여러분들이요 ฉะนั้นพวกเรา 마음으로 믿고 입으로 시인해서 얻은 것이 뭐냐 สิ่ง 구원이에요. ที่เราจะได้รับหลังจากที่เราเชื่อด้วยใจและยอมรับด้วยปากคืออะไรก็คือความรอดนั่นเอง 이 구원을 얻은 자가 ผู้ที่ได้รับความรอด 승리한 자고 성공한 자예요. คือผู้ที่ได้รับชัยชนะและเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ 진짜 여러분들이 X를 통한 X의 비밀을 통한 구원을 알고 영생을 알고 재림을 안 되면 ก็คือผ่านทางความล้ำลึกของ X เนี่ยของพระเยซูคริสต์ทำให้เรารู้จักเรื่องของความรอดชีวิตที่ไหน 이 땅에 이거보다 더 큰 승리와 성공은 없어요. งั้นถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยการที่เราอยู่ในโลกใบนี้มันไม่มีความสำเร็จและชัยชนะไหนที่ใหญ่กว่าความรอดอีกแล้ว 그래서 하나님은 우리에게 분명히 그리스도를 통해서 구원을 주신 게 확실해요. ฉะนั้นเพราะพระเจ้าเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าพระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์กับเราเพื่อให้ความรอดกับเรา 그걸 저와 여러분들이 แต่พวกเรา 다시 한번 마음으로 ขอให้ 믿고 เราที่จะเชื่อด้วยใจของเราอีกครั้งหนึ่ง 입으로 시인하는 겁니다. แล้วก็ยอมรับด้วยปากของเรา 내 마음에 ในใจเรา 원하는 바가 สิ่งที่เราต้องการ 구원이 돼야 돼요. ต้องเป็นความรอด 내 입으로 시인하는 것 중에 가장 큰 능력이 แล้วสิ่งที่เป็นฤทธิานุภาพที่ใหญ่ที่สุดเลย 구원이 เรา 되면 จะยอมรับ 여러분들은요 태국에서는 ถ้าสิ่งนั้นเป็นความรอดเหมือนกัน 우리가 태국에 살고 있으니까 ตอนนี้เราใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย 태국에서는 최고의 승리한 자입니다. ถ้าเป็นอย่างนั้นในประเทศไทยเนี่ยเราคือคนที่ได้รับชัยชนะที่สุดเลยในประเทศไทย 그 승리의 기쁨을 แต่ก็ขอให้เราที่จะเป็นล้นด้วยความสุขแห่งชัยชนะ 하나님께 영광으로 드리는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ที่เราจะสามารถถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระเจ้าได้ขอให้ทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์ 하나님 감사합니다. เราได้หาด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 우리에게 오직 그리스도의 비밀을 깨닫게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. องค์ที่พระองค์ทรงทำให้เราตระหนักในความล้ำลึกของพระเยซูคริสต์เท่านั้น 오직 그리스도가 체험되어지고 오직 그리스도를 높이는 한 주간의 증인의 삶이 되게 하여 สัป 주옵소서. ดาห์ของเราเราจะได้ใช้ชีวิตเป็นพยานที่จะสามารถยกย่องพระเยซูคริสต์สูงสุดและก็มีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. เราได้ถามทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.